สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนเล่นคาลิมบาเพลงถ้าเขาจะรักนะครับผมเดี๋ยวจะมีโน้ตขึ้นให้นะครับพร้อมกับลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมเพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ F sharp นะ F sharp หรือว่าคีย์ G แล้วก็ดรอปสายกีตาร์ลงนะครับผมก็เลยต้องดรอปคาลิมบาอิน C ของเราเนี่ยให้มันเป็นคาลิมบาอิน B นะครับผมวิธีการก็คือตอกทุกคีย์ลงมาเลยนะครับผมจาก C ก็ให้มันเป็น B นะครับผมจากดีด็อกก็ให้มันเป็น C sharp นะครับทุกตัวลดลงครึ่งเสียงนะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถเล่นเพลงคีย์แปลกๆแบบนี้ได้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องพกค้อนไว้ด้วยนะครับผมค้อนที่เขาแถมมานะสำหรับคนที่ไม่ได้ตอกหรือว่าดรอปคาลิมบาลงเป็นคาลิมบาอินบีนะก็สามารถเล่นตามโน้ตได้เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าเสียงของคุณจะสูงกว่าในเพลงจริงนะครับผมอันนี้ผมอยากให้มันเหมือนกับเพลงจริงเลยผมก็เลยตอกทุกอันลงมานะครับผมแล้วก็แสดงให้เห็นด้วยว่าเราสามารถทําแบบนี้ได้นะเวลาเล่นคีย์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคครับผมประโยคแรกนะครับบอกตัวเองอยู่ทุกครั้งนะครับผมจะมีโน้ตขึ้นด้านบนนะครับผมด้วยโน้ต D G G G A B นะครับผมอ่ะเรามาเล่นทีละตัวนะครับ D G G G A Bโอเคนะครับทวนอีกทีหนึ่งประโยคต่อไปนะครับผมจะหวังอะไรให้มากมายนะครับผมเราจะเล่นด้วยโน้ต B C B A B A G นะครับผมลองดูโน้ตจะอยู่บนคำร้องนะครับผมพิเศษนิดนึงนะครับผมตัว C จะมีจุดอยู่ด้านบนนะครับผมก็หมายถึง C สูงนะครับผมไม่ใช่ C ที่อยู่ด้านล่างนะก็จะเป็น C นี้นะครับผมโอเคลองเล่นดูนะครับผมทวนอีกทีหนึ่งประโยคต่อไปนะครับผมจะวิ่งตามเงาให้แทบตายนะครับก็เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนจะหวังอะไรให้มากมายเลยนะครับผมโอเคประโยคต่อไปนะครับผมเขาก็คงจะไม่สนนะครับผมเราก็จะเล่นเป็นโน้ต G อย่างเดียวเลยจะไม่สนก็ D G A ครับทวนอีกทีนะครับผมเขาก็คงนะครับจะไม่สนนะครับต่อไปเราก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผมในท่อนบอกตัวเองหยุดได้แล้วจะทำร้ายตัวเองถึงเมื่อไหร่ไม่รักก็คือไม่รักไงไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับผมก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทวนดูนะครับผมรอบหนึ่งครับเล่นเหมือนเดิมโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่อนเวิร์ดนะหรือว่าท่อนที่บอกตัวเองอยู่ทุกครั้งบอกตัวเองอยู่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าท่อนเวิร์ดนะครับต่อไปก็จะมีแค่ท่อนฮุกแล้วครับที่เหลือท่อนฮุกก็จะร้องว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับมาดูประโยคแรกกันเลยนะครับผมขึ้นต้นด้วยโน้ต G นะครับผม G A G D D ในที่นี้คือ D สูงนะครับ D ที่มีจุดอยู่บนหัวเนาะทวนอีกทีหนึ่ง G A G D แล้วก็ D B D D B D ทวนอีกทีนึงครับประโยคต่อไปนะครับเล่นซ้ำแบบเดิมนะครับถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทักเล่นแบบเดิมเลยโอเคต่อมานะครับจะพอแล้วก็พักดีกว่านะครับผมขึ้นต้นด้วยโน้ต A เนาะ A B C สูงนะครับ
BA GE โอเคทวนอีกทีนะครับผม ประโยคสุดท้ายของฮุกนะครับอย่าไปเสียน้ำตาอีกเลยนะครับเล่นคล้ายๆเดิมนะครับผมเริ่มต้นด้วยโน้ต A นะครับ C สูงก็จะมีโน้ต A B C B A G A นะครับผมโอเคเมื่อเราได้4ประโยคนี้ลองเอามารวมกันก่อนนะครับผมท่อนฮุกนะเริ่มตั้งแต่ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับผมป้ายต่อไปนะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมอีกครับเล่นเหมือนฮุกที่สอนไว้เมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมคือคำว่าไม่เคยรักเรานะครับผมไม่เคยรักเราเราจะเล่นด้วยโน้ต G G A G นะครับผม4ตัว G G A G นะครับไม่เคยรักเรานะครับลองทวนฮุกครึ่งหลังดูนะครับผมถ้าเขาจะรักครึ่งหลังนะครับผมก็คือเราจะเล่นเหมือนเดิมแหละแต่เราจะเพิ่มตัว G G A G ไว้ตอนท้ายด้วยนะครับผมโอเคมาดูฮุกครึ่งหลังนะครับเพิ่ม4ตัวโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับเพลงนี้ก็จะมีอยู่แค่2ท่อนนี้แหละครับผมท่อนเวิร์สก็จะเป็นคำว่าบอกตัวเองหยุดได้แล้วบอกตัวเองหยุดทุกครั้งอะไรพวกนี้นะครับผมรวมไปถึงท่อนเวิร์ส2ที่อยู่หลังฮุก1ด้วยนะครับผมพอจบฮุกนะครับอย่าไปวิ่งตามคนที่เขาไม่เคยรักเราก็จะมาเข้าเวิร์ส2นะครับผมด้วยคำร้องที่ว่าบอกตัวเองหยุดได้แล้วจะฝันกลางวันถึงเมื่อไหร่นะครับเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับเล่นเหมือนท่อนเวิร์ส1เลยครับนะครับผมท่อนก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะวนฮุกอีกนะครับผมก็จะวนฮุกทั้งหมดนะครับผมจนไปถึงสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะมีคำว่าเหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่าอย่าไปวิ่งตามคนที่เขาไม่เคยรักเราแถมมาห้อยท้ายนิดนึงนะครับผมก็เล่นตามโน้ตได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะร้องเล่นทั้งเพลงดูนะครับผมโดยจะมีคาราโอเกะของเราเป็นแบ็คกิ้งแท็กนะครับเพื่อนๆสามารถนำคาราโอเกะของทางร้าน Music Pan ไปใช้ได้นะครับผมไปร้องคัฟเวอร์ไปอะไรก็ได้นะครับเพียงแค่ค้นหานะครับคาราโอเกะ Music Pan ก็จะเจอแล้วนะครับทำไว้หลายเพลงมากทั้งกีตาร์ทั้งเปียโนอะไรเงี้ยถ้าชอบเพลงไหนก็เลือกไปใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมจะเอาคาราโอเกะเปียโนเพลงถ้าเขาจะรักมาใช้ประกอบการเล่นคาลิมบานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปร้องเล่นกันเลยครับ